สวัสดีจ้ามาจากกินข้าวผัดทะเลพี่น้องผัดเผ็ดทะเลมีไหนกินนั่นล่ะพี่น้องหากินยากนี่ผักซีเขาก็รีดแต่การมันมาขายแล้วพี่น้องบ่ได้เป็นต้นซุ่มเป็นต้นกับในถุงมันแพงอันนี้มันเป็นกำกับเพลงไทยก่อนจะคอยกินดีๆมันกินดีหรอกกินอาหารบ้านเฮาพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดตามภาษาล่ะพี่น้องมีแต่ของแช่แข็ง ปลาหมึกแช่แข็งอินเทอร์เน็ตกับบ่เสถียรพี่น้องเอ้ยซ่าประกาศหน่อย
แค่นี้จ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่รับชมกดติดตามนะคะบายสวัสดีจ้า